กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับช่องมาร์ครีแมปนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับหลังจากที่ผมได้ใส่อะไรนะเขาเรียกปากแต่นะครับแต่เป็นปากแต่ของมิเตอร์พวกเราลาวาครับไม่ใช่ปากแต่พวกมิทีนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ใช้เป็นมิเตอร์นะครับมิเตอร์ลาวานะครับมาลองดูว่านะครับว่าจะดูอากาศได้แรงไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับก็คือมันหนานะครับนะครับอาจจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าวิ่งได้หรือเปล่านะครับก็ดูไปก่อนนะครับจะลองกันให้ดูนะครับเพื่อนเนาะเนี่ยหน้าตรงนี้เป็นก้อนนี่นะครับ DF นะครับ DF ก็เป็นนะครับหนาประมาณนึงนะครับนี่เป็นหน้า DF นะครับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับไปหน้ารอดนะครับเป็นตัวที่ยากของหน้ารอดต่อไปนะครับอมหนานะครับแล้วท้ายไม่ค่อยเดินนะครับได้โดนประมาณ155นะรอรถโล่งๆก่อนนะครับเพื่อนๆว่าจะวิ่งได้หรือไม่ได้นะครับ